ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาป่าพงวันนี้จะให้ดูความต่างของแก้ว7ประการกับแก้ว5ประการแก้ว5ประการที่เจ้าฤชวีเขาบอกว่าเป็นของที่เลิศแล้วพระศาสดาก็บอกว่าอันนั้นก็ยังไม่ใช่ยังเป็นของปุถุชนนะเนาะแล้วก็ทรงตรัสแก้ว5ประการที่เป็นรัตนะ5ขึ้นมาก็เลยมาเอามาเทียบกับแก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิว่ามีอะไรเหมือนกันและมีอะไรที่ต่างกันแก้ว7ประการเนี่ยจะมีจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วขหบดีแก้วปรินายกแก้ว7อย่างจักกะรัตนังหัตถิรัตนังหัตถินี่แปลว่าช้างพลายหรือช้างตัวผู้จักกะก็จักแก้วนะซึ่งเกิดโดยกรรมนะสร้างกรรมสร้างเหตุปัจจัยมาซึ่งจะปรากฏเฉพาะต่อผู้ที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเท่านั้นซึ่งจริงๆก็พัฒนามาจากพระราชานี่แหละแล้วพระราชาที่ต้องสร้างคุณสมบัติให้ได้ครบในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็จะได้มีจักรแก้วเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็แก้วอีกที่เหลือ7ประการก็จะครบที่เดิมพ่อเขาเคยเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็พอรุ่นลูกก็สอนให้ลูกเนี่ยตั้งอยู่ในธรรมนะแล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆนะแล้วก็จะทำให้ปรากฏแก้ว7ประการขึ้นมานะมีจักกะรัตนังหัตถิรัตนังอัสสะรัตนังอัสสะนิมาแก้วมณิรัตนังนะคือมณีแก้วอิทถีรัตนังนี่คือนางแก้วขหปติรัตนังคือข้าบดีแก้วแล้วก็ปรินายกนะรัตนังหรือปรินายกรัตนะเมวะคือปรินายกแก้วถ้าเราไปดูแก้ว5ประการเนี่ยในกรณีของเจ้าฤชวีเขาคุยกันอยู่ในกลุ่มนะพระศาสดามีโอกาสได้ไปพบเข้านะก็เลยถามเจ้าฤชวีว่าท่านทั้งหลายประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหรือสนทนาอะไรค้างอยู่เจ้าฤชวีก็เลยบอกว่าในที่นี้มีการสนทนากันว่าความปรากฏแห่งแก้ว5ประการเป็นของหาได้ยากในโลกแล้วก็พูดเรื่องแก้ว5ประการว่าคือช้างแก้ว1ม้าแก้ว1มณีแก้ว1นางแก้ว1ขหบดีแก้ว1ซึ่งบาลีก็ใช้ตัวเดียวกันนะก็คือหัตถิรัตนังหรือรัตนัสสะอัสสะรัตนังมณิรัตนังอิทธิรัตนังแล้วก็ข้าปฏิรัตนังดังนั้นใน2อันที่ไม่เหมือนกันที่ต่างกันไปก็คืออะไรจักกะรัตนังกับปรินายกรัตนังนั้นแก้ว5ประการกับแก้ว7ประการเนี่ยจะต่างกันที่สองแก้วก็คือจักแก้วกับข้าบดีกับปรินายกแก้วนะก็จะไม่มีในคนทั่วไปก็จะมีเฉพาะพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งในกรณีของเจ้าฤชวีเนี่ยพระองค์ก็ตรัสเปรียบเทียบกับแก้ว5ประการที่หาได้ยากโดยพระองค์บอกว่าเจ้าฤชวีทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้มุ่งไปในกามจึงมีการสนทนากัน
ปารภเฉพาะกามดังนั้นตัวช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วข้าบดีแก้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยกามคุณพระองค์จึงตรัสแก้ว5ประการที่หาได้ยากถ้าเรามุ่งเพื่อเนกขัมมะเนี่ยการหลุดพ้นเนี่ยแก้ว5ประการก็คือความปรากฏแห่งตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะอันนี้อันที่หนึ่งนะตถาคตัสสะอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอรหะโตคืออรหันต์สัมมาสัมพุทธัสสะหรือสัมมาสัมพุทธะเนี่ยก็คือตรัสรู้เองโดยชอบบุคคลที่สองคือบุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วตถาคตัปปเวทิตัสสะธรรมวินัยัสสะเทสิตานี่คือข้อที่สองซึ่งจัดเป็นแก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลกบุคคลที่สามคือบุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วตถาคตัปปเวทิตัสสะธรรมวินัยัสสะวิญญาตาวิญญาตาก็คือการที่รู้แจ้งรู้แจ้งในธรรมวินัยที่ตถาคตเนี่ยได้ทรงประกาศแล้วบุคคลนั้นเนี่ยก่อนนั้นคนที่สองอันนี้คนที่สามนะต่างกันก็คือคนที่สองเนี่ยตถาคตประกาศแล้วนำมาแสดงมาเทสิตาต่อนะตถาคตัปปเวทิตัสสะธรรมวินัยัสสะเทสิตาแสดงสิ่งที่ตถาคตเนี่ยนำมาประกาศนี่บุคคลที่สองแต่บุคคลที่สามเนี่ยก็คือรู้แจ้งในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศมาบุคคลถัดมาตถาคตัปปเวทิตัสสะธรรมวินัยัสสะเทสิตัสสะวิญญาตาธรรมานุธรรมานุธรรมปฏิปันโนแปลว่าบุคคลผู้รู้แจ้งในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วซึ่งผู้อื่นแสดงให้ฟังแล้วปฏิบัติตามปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมตถาคตประกาศมาแล้วประกาศธรรมวินัยมาแล้วมีผู้นำมาแสดงแล้วเขารู้แจ้งแล้วเขาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเพราะว่าบาลีข้อ2กับข้อ4เนี่ยจะเหมือนกันเลยแล้วก็เพิ่มคำว่าวิญญาตาแล้วก็ธรรมานุธรรมปฏิปันโนเข้าไปข้างหน้าเหมือนกันตถาคตัปปเวทิตัสสะธรรมวินัยัสสะเทสิตาอันนี้เหมือนกันตถาคตประกาศธรรมมาแล้วประกาศธรรมวินัยมาแล้วนำมาแสดงนะนี่ข้อ2ส่วนข้อ4ปุ๊บตถาคตประกาศธรรมวินัยแล้วนะนำมาแสดงนะเราได้นำมาแสดงแล้วก็มีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยนะรู้แจ้งอันนี้ภาษาไทยน่าจะตกคำว่ารู้แจ้งไปนิดหนึ่งรู้แจ้งไม่ตกแต่เขาเอาไปไว้ข้างหน้าไม่ได้เรียงลำดับนะถ้าเรียงลำดับนี้รู้แจ้งต้องมาไล่ลำดับทีหลังแล้วก็ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมถัดมาอันนี้ก็คือการที่แบบไม่ได้แปลเรียงแบบสุขตวินัยโยมันก็จะไขว้กันไปไขว้กันมาดังนั้นก็จะไม่ทราบว่าลำดับไหนต้องมาก่อนลำดับไหนต้องมาหลังนะแต่ตัวคำตถาคตเนี่ยที่เป็นบาลีเนี่ยก็จะเรียงลำดับว่าอันเนี้ยมาก่อนนะตถาคตประกาศแล้วนะแล้วค่อยมีผู้นำมาแสดงแล้วค่อยรู้แจ้งแล้วก็ค่อยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมันก็จะไปลำดับอย่างนี้อันนี้คือประโยชน์ของความเป็นสุขตวินิโยนะเวลาเราต้องการรู้ลำดับว่าอย่างไหนเกิดก่อนอย่างไหนเกิดหลังเนี่ยนะจะทำให้เราทราบได้จากความเป็นสุขตวินิโยสุดท้ายข้อที่5ก็คือกตัญญูกตเวทีบุคคล
อันนี้เป็นข้อที่5ของรัตนะ5แก้ว5ประการอันนี้เวลาเราเสิร์ชเราจะไม่เจอ2พระสูตรมาอยู่ด้วยกันอันนี้จะมี2พระสูตรหนึ่งไม่ลงรายละเอียดของแก้ว5ประการอีกพระสูตรหนึ่งจะลงรายละเอียดแต่เนื่องจากภาษาไทยพระสูตรหนึ่งใช้คำว่ารัตนะอีกพระสูตรหนึ่งใช้คำว่าแก้วเวลาเราคีย์คำว่ารัตนะมันก็จะไม่ออกพระสูตรที่ใช้คำว่าแก้วออกมาพอคีย์คำว่าแก้วก็จะไม่ออกรัตนะนะก็เลยต้องหมายเหตุเอาไว้ว่าอันเนี้ยมี2พระสูตรนะถ้าเจอแล้วต้องไปดูอีกพระสูตรหนึ่งด้วยนะต้องใช้คีย์เวิร์ดทั้งคำว่าแก้วแล้วก็คำว่ารัตนะแล้วก็เลข5ภาษาไทยนะเลข5ไทยนะก็จะออกมาทีนี้เรามาดูตัวนี้ดูตัวอัตวาทุปาทานดูตัวอนัตตาดูตัวนะเมโสอัตตาเนี่ยอย่างที่เคยบอกเราสแกนเสิร์ชตัวเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาไปเนี่ยปรากฏว่าไม่เจอในอภิธรรมปิฎก12เล่มนะซึ่งเป็นความเห็นที่เพิ่มเติมนะเป็นส่วนใหญ่แต่กลับไม่มีนะไม่มี3คำนี้อยู่นะเลยมองว่าเหมือนเดิมเราจะรู้สุดกันแค่อนัตตาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต่อยังไงนะ เพราะว่าพอเห็นความเป็นอนัตตาแล้วเนี่ยแล้วยังไงต่อนะสิ่งนี้เป็นอนัตตารูปนะหรือนามเนี่ยเป็นอนัตตาแล้วยังไงนะอัตวาทุปาทานก็ยังมีอยู่เพราะว่ารูปนามเราก็ยังเห็นว่าเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสมิอัตตาว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราเห็นอนิจจังแปลเปลี่ยนเห็นกระดาษนี้แปลเปลี่ยนเห็นทุกขังการแตกสลายเห็นอนัตตาก็รู้ว่ากระดาษเนี้ยมันมีขึ้นตั้งอยู่หายไปนะตัวตนมันมีขึ้นมาสักพักหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้มีถาวรนะแล้วยังไงต่อเนี่ยประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่จะต้องมีปัญญาตัวพระสูตรนี้จะเข้ามาเชื่อมเข้ามาต่อให้เราไปถึงเนตังมะมะเพราะไม่งั้นมันก็จะมาสุดแค่อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อนจะมีอนิจจังต้องอะไรก่อนจะมีอนิจจังต้องเกิดก่อนถ้าเกิดไม่มีอนิจจังมีได้ไหมไม่ได้นี่ก็เป็นอะไรเหตุเกิดจากเหตุเรียกว่าอะไรปฏิจจสมุปบาทโทมีธรรมมันเป็นเหตุธรรมที่เกิดจากเหตุและเมื่อมีเสื่อมแล้วเสื่อมเรื่อยๆนะไม่หยุดเสื่อมสิ่งที่ตามมาสุดท้ายคืออะไรดับนะหมดไปกระดาษนี้มีวันหมดไปไหมมีกระดาษนี้เสื่อมไหมเสื่อมกระดาษนี้เกิดปรากฏใช่ไหมเกิดต้องมาก่อนนะเสื่อมมาก่อนเกิดได้ไหมไม่ได้ดับมาก่อนเกิดได้ไหมไม่ได้นี่ก็ต้องเรียงลำดับเลยนะนี้มีนี้จึงมีนี้มีนี้จึงมีนี่ไงอิทัปปัจจยตาและเนี่ยคือทำอันเป็นเหตุ
ธรรมที่เกิดจากเหตุปัจจัยแปลว่าเหตุเปิดในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตก็ปรากฏว่าเป็นภาษาไทยเหมือนกันปัจจัยเราก็ดึงมาจากบาลีแล้วก็แปลเหมือนกันนะปัจจัยสามารถใช้แทนคำว่าเหตุได้อันนี้ขึ้นให้ดูนะพจนานุกรมไทยนะคำว่าปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุอันเป็นทางให้เกิดผลแปลตามปฏิจจะเลยเหตุอันจะนำไปสู่ผลเนี่ยเป็นทางให้เกิดผลเนี่ยนะเห็นนะภาษาเราก็เอามาจากภาษาพระเจ้านี่แหละเอาความหมายเนี่ยมานะนี่แปลได้อย่างหนึ่งแปลว่าหนทางเช่นการศึกษาเป็นปัจจัยให้เกิดความรู้ความสามารถหรือเป็นทางให้เกิดความรู้ความสามารถอีกอันคืออะไรคือคำว่าปัจจัยกับคำว่าเหตุมักใช้แทนกันได้ซึ่งพระเจ้าก็คือแปลเหมือนกันปัจจัยก็คือเหตุแล้วก็มีแถมว่าปริยายหมายถึงเงินตราที่ชอบกันว่าถวายปัจจัยก็คือถวายเงินแต่จริงไม่ได้แปลว่าเงินโดยตรงหรอกตัวแปลโดยตรงคืออันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวสุขตวินิโยเราทำมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับใส่ใช้คำว่าปัจจัยแทนไปเลยนะสังขาระปัจจยาวิญญาณังก็คือสังขาระสังขารปัจจัยวิญญาณไม่ต้องเป็นเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณนะก็คือสั้นกระชับแล้วก็ตรงนะบาลีมีแค่นี้สังขารปัจจัยวิญญาณนะสังขาระปัจจยาวิญญาณังก็สังขารปัจจัยวิญญาณเพราะตัวปัจจัยก็แปลว่าเหตุอยู่แล้วก็คือสังขารเป็นเหตุของวิญญาณดังนั้นเมื่อมีเกิดมีเสื่อมและมีดับพระองค์บอกว่าทุกขังเนี่ยสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาอย่าไปวิ่งหานิยามของอนัตตาจากที่ไหนถ้าไปวิ่งหาเรื่องไวยากรณ์เนี่ยจบไม่ลงต้องใช้พระสูตรว่าเหตุปัจจัยของการบัญญัติพยัญชนะว่าอนัตตาเนี่ยมาจากอะไรเหมือนการบัญญัติคำว่าอนิจจังบัญญัติขึ้นมาได้อย่างไรบัญญัติได้เพราะว่าเกิดนะจึงบัญญัติการเสื่อมนะเมื่อมีเสื่อมแล้วไม่หยุดเสื่อมนะเสื่อมไม่หยุดเนี่ยจะไปอยู่อีกพระสูตรหนึ่งคือทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติแต่ในพระสูตรทั่วๆไปจะไม่มีตรงนั้นก็จะข้ามตรงนั้นไปเลยนะข้ามมาเรื่องของดับนะแต่ถ้าจะให้ละเอียดต่อมาก็คือเมื่อเสื่อมแล้วมีเสื่อมเรื่อยๆคือไม่หยุดเสื่อมซึ่งเราสามารถตรวจได้ว่าในโลกนี้มีอะไรที่เสื่อมแล้วหยุดค้างไว้อย่างนั้นมีไหมไม่มีถ้าลงได้เสื่อมก็คือเสื่อมเรื่อยๆเมื่อเสื่อมเรื่อยๆรูปร่างต้องเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนก้อนน้ำแข็งเนี่ยใช่ไหมเสื่อมเรื่อยๆรูปร่างเปลี่ยนแปลงไหมเปลี่ยนนั่นคือพระองค์ก็บอกตั้งอยู่เนี่ยเมื่อมันตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏขณะที่มันตั้งอยู่มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดนั่นคือการเสื่อมเรื่อยๆนะแต่ในพระสูตรทั่วไปจะข้ามคำว่าเสื่อมเรื่อยๆออกไปเสื่อมเฉยๆแล้วก็จบที่ดับและพระองค์ก็บอกว่าสิ่งใดเป็นทุกขังเนี่ยมีได้หลายความหมายหลายนัยยะความทุกข์ก็ได้นะแตกสลายก็ได้เราลองดูคำว่าคำที่มันซ้อนกันว่าเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์นะแล้วเวทนามีกี่อย่าง3ใช่ไหมสุขทุกข์เฉยๆใช่ไหมเวทนาประชุมลงในความทุกข์สุขก็ประชุมลงในความทุกข์ทุกข์ก็ประชุมลงในความทุกข์อุเบกขาก็ประชุมลงในความทุกข์
นะทุกข์ในที่นี้คืออะไรคือแตกสลายนะสุขก็คือสุขไม่ใช่สุขเป็นความทุกข์สุขประชุมลงในความทุกข์คือสุขมันแตกสลายทุกข์ประชุมลงในความทุกข์คือทุกข์มันแตกสลายอุเบกขามันประชุมลงในความทุกข์คือมันแตกสลายก็พูดรวบเลยว่าเวทนาใดๆเวทนานั้นประชุมลงในความทุกข์คือแตกสลายนี่ก็จะให้ดูว่าคำว่าทุกข์เนี่ยมันซ้อนกันอย่างเงี้ยนะความทุกข์ก็เป็นทุกข์คือความทุกข์แตกสลายไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจมันทุกข์แล้วมันทุกข์อีกยังไงนะนี่คือความหมายของคำว่าทุกข์หรือทุกขังนั้นพระศาสดาจึงบอกสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตานั่นคือสิ่งใดที่มีเหตุคือแตกสลายสิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาจึงเป็นธรรมชาติที่มาจากเหตุคืออะไรแตกสลายแตกสลายมาจากเหตุคืออะไรเสื่อมถูกต้องไหมถ้าไม่เสื่อมแตกสลายมีไหมไม่มีแล้วเสื่อมมาจากเหตุคืออะไรเกิดถ้าไม่เกิดจะเอาอะไรมาเสื่อมกระดาษนี้มันขาดคือเสื่อมถ้าไม่มีกระดาษจะมีกระดาษมาให้ฉีกขาดไหมไม่มีนี่คือความลึกในการมองที่อริยบุคคลเนี่ยมองลึกแบบนี้ไม่ใช่ว่ากระดาษมันบางครับเลยขาดถ้ากระดาษหนาฉีกไม่ขาดหรอกแสนปีขาดไหมล่ะล้านปีขาดไหมนะเปื่อยผุพังหมดอันนี้จังความไม่เที่ยงความเสื่อมอะนะความเสื่อมพอการเวลาผ่านไปปุ๊บความเสื่อมมานะดังนั้นความเสื่อมจึงมาจากเหตุคือเกิดถ้าจะถามเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวค่อยไล่สายปฏิจจ์ไปมาจากภพมาจากอุปทานตัณหามาไล่ไปอันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาจากเกิดก่อนสิ่งใดที่เกิดในโลกเนี่ยแล้วไม่เสื่อมมีไหมต้นไม้คนสัตว์ภูเขาแม่น้ำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เสื่อมหมดก้อนหินทุกอย่างนะดังนั้นถ้าเกิดเสื่อมแน่นอนและถ้าเสื่อมธรรมชาติอะไรที่ตามมาดับเห็นนะนี้มีนี้มีนี้มีนี้จะมีและถ้านี้มีอนัตตาก็จะมีถูกต้องไหมดังนั้นนี่คือนิยามของอนัตตาดังนั้นอนัตตาหมายถึงอะไรตัวตนมันเกิดมีขึ้นใช่ไหมแปรเปลี่ยนใช่ไหมแล้วดับไปใช่ไหมมันจึงถูกเรียกว่าอนัตตาใช่ไหมแค่นั้นเองเนี่ยหลักการเนี้ยจำแม่นๆเพราะเอาไปใช้ได้กับทุกเรื่องถ้าไม่ไล่ลำดับอย่างนี้เดี๋ยวจะงงจะไปงงว่าศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรดูจากการใช้เลยดูจากการใช้งานจริงดูจากปฏิจจสมุปบาทโธทำมันเป็นเหตุและทำที่เกิดจากเหตุทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุทำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุมันจะไล่ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นมันจะอาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนละลอกน้ำไปเรื่อยน้ำก้อนนี้ไม่ได้วิ่งไปตรงนั้นแต่มันกระแทกให้เป็นคลื่นไปเรื่อยๆอาศัยกันเกิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่านี้เราก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นอนัตตาพอเป็นอนัตตาแล้วยังไงอ่ะก็ตอนนี้รูปเป็นเราแล้วเราเป็นอนัตตาจะต่อไปยังไงจะจบยังไงแล้วจะนิพพานยังไงเนี่ยมันยังไม่สุดไงมันยังไม่สุดอนัตตาเนี่ยยังไม่สุดอีกนิดหนึ่งท่านี้มันไปต่อตรงไหนนะอนัตตาพระสูตรนี้จะมาเชื่อมที่พระเจ้าบอกว่าเธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมสาวกก็บอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมเนี่ยไม่รู้สึกพระเจ้าก็ถามง่ายๆเป็นเพราะอะไรใช่ไหมสาวกก็ตอบง่ายๆดื้อๆเลยว่าก็ความรู้สึกว่าตัวเราของเรามันไม่ได้มีอยู่ในกิ่งไม้นั้นเราก็เลยไม่เจ็บไงถ้าเอาตัวเราไปลากจะเจ็บไหมล่ะเจ็บเอาตัวเราไปเผาเจ็บไหมเจ็บแต่นี่เราเห็นกิ่งไม้
ถูกลากไปเอาไฟเผาหมดไปเห็นไหมหลักการคืออะไรกิ่งไม้มีเกิดไหมมีเสื่อมไหมเสื่อมหมดไปไหมหมดไปนี่ไงเกิดเสื่อมดับดังนั้นกิ่งไม้เป็นอนัตตาไหมเป็นแล้วเราผู้เห็นสิ่งนั้นที่กำลังเป็นอนัตตามันกับเราตัวเดียวกันไหมไม่ใช่เนี่ยปัญญาตรงนี้ต้องเกิดนี่คือปัญญาที่จะก้าวข้ามปุถุชนภูมิไงขึ้นเป็นอริยะดังนั้นเวลาเห็นอนัตตาแล้วได้อะไรต้องได้ตรงนี้นะได้ตรงนี้คืออะไรคือแยกระหว่างผู้เห็นสิ่งที่เป็นอนัตตากับสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยมันคนละตัวกันกระดาษเป็นอนัตตาแต่ผู้ที่เห็นกระดาษเนี่ยไม่ได้เป็นอนัตตาไปด้วยแต่นี่ยกตัวอย่างแค่กระดาษกับกิ่งไม้ที่พระเจ้าทรงตรัสแต่กิ่งไม้ที่พระเจ้าต้องการให้เรารู้คืออะไรคือตัวเราเลยอ่ะคือขันธ์ห้าคือรูปร่างกายเรามองกิ่งไม้ยังพอเข้าใจแต่พอเรามองเราอ่ะมองตัวเราว่าไม่ใช่เราอ้าวแล้วตัวเรามีเกิดไหมมีเสื่อมไหมมีดับไหมมีอ้าวงั้นตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเรานี่ไงมันเริ่มยากขึ้นไงมันเริ่มยากในการมองอย่างนี้ดังนั้นมองกิ่งไม้โอเคยังพอเข้าใจเพราะเราเป็นมนุษย์เรามองโอเคเราผู้มองกับกิ่งไม้คนละตัวกันแล้วแต่ทีนี้พระองค์ก็ลึกขึ้นไปอีกมามองตัวเรามองตัวเราเพราะอะไรเพราะว่าตัวเราอยู่แค่100 ปีบวกลบใช่ไหมก็ต้องตายนะแล้วเราจริงๆคืออะไรนี่เพราะพระเจ้าบอกปุถุชนทั่วไปเนี่ยจะเห็นว่ารูปร่างกายเนี่ยเป็นเราเรียกว่าเอตังมะมะนั่นของเรารูปของเราเอโสหมัสสมิรูปเป็นเราเอโสเมอัตตารูปเป็นตัวตนของเราแต่เมื่อรูปมีการเกิดเสื่อมดับพระเจ้าเลยใส่ปัญญาให้เรานิดนึงว่าควรแล้วหรือที่จะเห็นว่ารูปของเรารูปเป็นเรารูปเป็นตัวตนของเราควรไหมแรกๆอาจจะยังคิดว่านะยังควรอยู่มันลูกตาเรานี่หูเราจมูกเราลิ้นเรากายเรานะแต่พอดูไปเรื่อยๆร่างกายมันก็บังคับไม่ได้นะคำว่าบังคับไม่ได้เนี่ยแรกๆก็เถียงพระเจ้าทำไมเราจะบังคับไม่ได้เดินไปหน้าวัดนี่ยังเดินได้เลยบังคับไม่ได้ยังไงนะเราก็แย้งเนาะเราจะทำอะไรเราไปขับรถเราก็ไปได้นี่เราไปทำกินอาหารเรากินได้บังคับไม่ได้คืออะไรบังคับความไม่ให้แก่ได้ไหมนี่ไงประเด็นที่เราบังคับรูปไม่ได้บังคับไม่ให้เจ็บได้ไหมไม่ได้บังคับไม่ให้ตายได้ไหมมันมีประเด็นของการบังคับไม่ได้ไงหรือบางคนบอกว่าเนี่ยผมเดินไปหน้าวัดทำไมจะเดินไม่ได้อันนี้จังนะไม่แน่นะหัวใจวายตายก่อนนะเหมือนเทวทัตจะมาต่อว่าพระเจ้าเนี่ยหามขึ้นเสลี่ยงมาเลยเป็นไงถึงไหมไม่ถึงไม่ทันได้ต่อว่าธรณีสูบก่อนอย่างเงี้ยมันก็อนิจจังถ้าชีวิตมันผ่านไปเรื่อยๆพอถึงเวลาจะตายมันวัดไม่ได้แล้วมันไม่แน่แล้วว่าวินาทีข้างหน้าเราจะอยู่หรือเปล่าโยมว่าคนที่ขับรถในท้องถนนแล้วมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเที่ยงนี้จะเกิดอุบัติเหตุฉันจะตายรู้ไหมไม่รู้ว่าไม่มีใครรู้หรอกนะรถลอยมาจากไหนไม่รู้ตูมตายใช่ไหมบางทีเราก็ขับดีๆแต่คนอื่นก็ขับไม่ดีไงใช่ไหมเอาอยู่ๆเทรลเลอร์ตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงมาทับเพลย์แบนนะกี่ตู้แล้วล่ะทับรถยนต์เนี่ยแบนเนี่ยนะอันนี้จังไหมขับรถอยู่ดีๆแบนไปแล้วใช่ไหมทางด่วนหล่นลงมาอย่างเงี้ยใช่ไหมแบนไปแล้วไม่รู้เลยเนี่ยนี่คือความเป็นอนิจจังไงแล้วพระเจ้าก็พูดว่าไม่มีสมณะพราหมณ์เทพด้วยนะให้เทพด้วยนะมารพรหมให้พร
รหมด้วยนะหรือใครๆในโลกเนี่ยต้านทานอะไรความแก่ความเจ็บความตายนี่คือสิ่งที่เราต้านทานไม่ได้นี่คือสิ่งที่เราต้องมองว่าอันเนี้ยเราบังคับมันไม่ได้แง่มุมตรงเนี้ยถ้าผู้เจ้าไม่พูดไว้เราก็จะไม่รู้นะท่านบอกไม่ใช่ของเราเป็นเราน่ะเฮ้ยบังคับไม่ได้เฮ้ยได้ทำไมจะไม่ได้เราก็จะเถียงท่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะนี่ศึกษาทำแรกๆจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนไม่ทนที่จะแบบว่าทำตามผู้เจ้าไปลองดูสิเผื่อจะรู้เผื่อจะจริงก็จะไม่รู้ถ้าคิดแล้วว่าตัวเองถูกปฏิเสธเลยก็เสร็จเลยเลี้ยวไปอีกทางไปเลยนะแต่เราก็ลองดูก่อนสิเผื่อจะใช่เผื่อจะได้นะก็ทำไปอย่างเงี้ยหรือแต่ก่อนที่จะค้านผู้เจ้าอยู่เรื่อยๆก็คือเห็นไม่เที่ยงเห็นเกิดดับเนี่ยแล้วความโกรธมันจะหายไปมันจะหายไปได้ยังไงดูเกิดดับมันเกี่ยวอะไรกับความโกรธดับไปได้มันดูไม่น่าเกี่ยวกันเลยอ่ะเราก็ต้องมาเราโกรธแล้วเราก็ต้องมาให้เหตุผลสิเราโกรธทำไมคนนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมเราก็ปรุงแต่งหาเหตุผลไงมันก็จบได้ด้วยเหตุผลน่ะจบแบบเหตุผลน่ะนะจบได้บ้างจบไม่ได้บ้างนะก็ปรุงแต่งกันไปแต่ เรามองไม่เห็นประโยชน์ของการเห็นเกิดดับแต่ถ้าเห็นเกิดดับปุ๊บเนี่ยมันเหมือนตัดที่โคนเลยพอเห็นความคิดเกิดความคิดดับความคิดเกิดความคิดดับเกิดดับไปเรื่อยมันไม่ใช่ของจริงเนี่ยมันของปลอมแล้วความคิดที่เกิดมาเราไม่ทำตามมันก็ได้นี่ทำไมเราต้องทำตามความคิดทั้งหมดซึ่งความคิดทั้งหมดที่เกิดมาเราก็ไม่ได้ทำตามความคิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาจริงไหมแล้วเราเลือกทำตามความคิดประเภทไหนมันก็ต้องบอกแล้วว่าพระเจ้าก็จะมีแนะให้ว่ากุศลหรืออกุศลล่ะเบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียนล่ะมีโทษหรือไม่มีโทษล่ะทำให้เกิดปัญหาหรือไม่เกิดปัญหาล่ะอย่างเงี้ยถูกต้องไหมดังนั้นเราก็ต้องทำตามความคิดที่เป็นยังไงไม่เบียดเบียนเป็นกุศลเป็นประโยชน์ถูกต้องไหมอันนั้นแหละถึงจะเรียกว่าเป็นผู้มีอำนาจเหนือคันลองแห่งจิตจิตมันปรุงมาปรุงก็ปรุงไปสิปรุงแล้วเราก็ดูฆ่าสัตว์เบียดเบียนไหมเบียดเบียนนะเกิดวิปฏิสารความเดือดร้อนใจไหมเกิดใครยังไม่เกิดก็ลองฆ่าเรื่อยๆฆ่าพิสูจน์ดูนะพอฆ่าเยอะๆเข้าชักไม่ไหวแล้วมันกังวลมันวิตกเดี๋ยวก็ฝันร้ายเดี๋ยวก็นั่นโน่นนี่นะสงสัยลองทำเลยนะทำไปเดี๋ยวก็เข้าใจเองว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่เอาดีกว่าดังนั้นศีล5เนี่ยนะลองผิดเรื่อยๆเดี๋ยวปริโภทกังวลมาเองนะวิปฏิสารความเดือดร้อนใจมาเองดังนั้นพอเราทำดีขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่เดือดร้อนใจไปไหนก็เริ่มไม่สะดุ้งหวาดเสียวไม่ต้องคอยระแวงว่าเดี๋ยวใครจะมาจับเราหรือเปล่านะฆ่าเข้ามาขโมยของเข้ามาไปไหนก็ไม่สบายใจเห็นตำรวจปุ๊บผวาก่อนละนะตำรวจยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแค่เห็นเครื่องแบบว่าเฮ้ยจะมาเล่นเราหรือเปล่าวันนี้นะมันก็กังวลไปนะวิปฏิสารความเดือดร้อนใจถูกทวงหนี้แล้วถูกทวงหนี้นะชดใช้ดอกเบี้ยแล้วเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตา ดังนั้นอนัตตาเนี่ยเวลาเห็นแล้วเนี่ยจะต้องเกิดปัญญาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือต้องแยกว่าสิ่งที่มันเป็นอนัตตากับผู้ที่เห็นความเป็นอนัตตานั้นเนี่ยเป็นคนละตัวกันเท่านั้นแหละต้องการเท่านี้ถ้าเรามีปัญญาแตะได้ถึงตรงนี้ถือว่าจบเลยก้าวข้ามปุถุชนภูมิแล้วนะแล้วก็ทำย้ำเรื่อยๆทำย้ำเรื่อยๆดังนั้นคำว่าเอตังมะมะนั่นของเราเอโสหมัสมินั่นเป็นเรา
ณเมโสอัตตานั่นเป็นตัวตนของเรามันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเนตังมามะนั่นไม่ใช่ของเรากิ่งไม้ไงไม่ใช่ของเราเนโสมัสหมัสมิกิ่งไม้ไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตากิ่งไม้ไม่ใช่ตัวตนของเราดังนั้นกิ่งไม้ในวัดเนี่ยของอาจารย์นะพอเรามาหักปุ๊บมาหักกิ่งไม้เราทำไมมาตัดต้นไม้เราทำไมนะเห็นไหมเรามาเลยนะแล้วเวลาเขาตัดต้นไม้เราเจ็บไหมเจ็บนะมาโค่นต้นไม้เรานี่อัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนไม่ใช่ตัวเรานะขนาดของเรานั้นเนี่ยใช่ไหมเรายังรู้สึกกระเทือนใช่ไหมแล้วถ้าตัวเราพระเจ้าก็ให้มามองตัวเราพอตัวเราปุ๊บเนี่ยคนมาฟันมือเราขาดเจ็บไหมงานเนี้ยโอ้โหเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจนะอริยบุคคลจะเจ็บกายอย่างเดียวไม่เจ็บใจโดนลูกศรดอกเดียวแต่ถ้าปุถุชนเนี่ยเจ็บกายก็เจ็บใจก็แค้นมันทำเราทำไมใช่ไหมลูกศร2 ดอกเจ็บกายเจ็บใจด้วยอุปทานเห็นไหมดังนั้นร่างกายเราเกิดเสื่อมดับหลักการเดียวกันกับกิ่งไม้ไหมเหมือนกันกิ่งไม้เกิดเสื่อมดับไหมก็แสดงว่าต้องมีอะไรที่รู้ร่างกายเราอีกสักอย่างหนึ่งพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็จะไปมองที่อะไรจิตไปมองที่จิตบอกว่าจิตเป็นเราโอเคให้เชื่อไปก่อนว่าจิตเป็นเราพอไปดูจิตทีนี้มาดูจิตละเราดูไปกายไม่ใช่เราเพราะเดี๋ยว100 ปีมันก็ตายไม่ใช่ของเราหรอกจิตละมั่งของเราแล้วจิตเราก็คงเวียนเกิดเวียนตายไปในภพนั้นภพนี้พอมาดูจิตเจอจิตหรือยังทำไมมันมีหลายแบบจังพอมามองดูในจิตสุขทุกข์เฉยๆก็มีความจำก็มีความคิดปรุงแต่งก็มีมันมีหลายอย่างเหลือเกินก็เริ่มดูพอดูในจิตดูไปเรื่อยๆก็เริ่มแยกอันนี้เป็นอารมณ์ประเภทหนึ่งพระเจ้าท่านดูมาก่อนแล้วท่านก็แยกสุขทุกข์เฉยๆมีกันไหมมีความจำได้หมายรู้มีไหมมีคิดปรุงไปในอนาคตมีไหมมีวิญญาณจิตใจรู้แจ้งมีนะ พระเจ้าก็เลยบอกให้เราล่วงหน้าว่ามันมีธรรมชาติ5 อันนะที่เรายึดติดอยู่1รูปกาย2เวทนา3สัญญาความจำได้หมายรู้4สังขารความปรุงแต่ง5วิญญาณความรู้แจ้งดังนั้นพอพูดว่าจิตปุ๊บพูดหลวมๆไม่ได้แล้วต้องพูดให้ครบเพราะว่ามันเป็นนามธรรมที่มีหลายตัวแล้วทีนี้ก็สังเกตเราจะสังเกตยังไงจะรู้จักไอ้สิ่งพวกนี้ยังไงพระเจ้าก็บอกว่าลองเอาความรู้ของเราเนี่ยอยู่กับลมหายใจเฉยๆสิให้รู้ลมอย่างเดียวเราก็มารู้ลมอย่างเดียวพอรู้ลมอย่างเดียวแล้วเป็นยังไงอยู่กับลมตลอดไหมไม่ดันเปลี่ยนเดี๋ยวไปคิดก็มีอดีตบ้างปรุงอนาคตบ้างใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปสุขบ้างทุกข์บ้างเดี๋ยวก็กลับมาลมมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมานะพระเจ้าก็ให้เราสังเกตไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปเนี่ยต่อไปเราจะรู้เองว่า สิ่งที่มันรู้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่เลยไปจาก4 ธาตุถ้ามันไม่รู้ลมมันก็ไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆหรือไม่ก็ไปคิดอดีตหรือไม่ก็ไปคิดอนาคตมันจะมีอยู่4ธรรมธาตุแค่นี้
การรับรู้ของเราการเปลี่ยนองค์ความรู้ของเราเนี่ยมันจะวนเปลี่ยนไปอยู่4 เรื่อง4 เรื่องนี้จึงเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณเราอาจจะยังไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมี4 เรื่องนี้ขึ้นมาในใจเราก็ดูไป4 เรื่องนี้เกิดดับไหมมีใครคิดอดีตตลอดทั้งวันมีไหมไม่มีแสดงว่าความคิดอดีตเกิดแล้วก็ดับคือมันหายไปจากใจอ่ะเลิกคิดน่ะไปคิดเรื่องอื่นน่ะบางคนบอกดูเกิดดับไม่เป็นก็อะไรมันหายไปอ่ะมันง่ายๆแค่นั้นน่ะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเคยมีสุขไหมมีแล้วสุขหายไปได้ไหมล่ะมีใครสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีก็นั่นแหละมันดับไปตอนดับคุณน่ะไม่สังเกตมันเลยไม่เห็นนะดังนั้นพระเจ้าจึงให้มาสังเกตใจตัวเองไงสุขมีเวลาสุขมีปุ๊บอย่าเพิ่งลืมสิรีบดูเลยสุขมันอยู่แล้วมาละแล้วดับไปไหมอย่างเงี้ยแล้วเวลามีทุกข์ก็เหมือนกันความทุกข์มาแล้วจะมีทุกข์จากการงานทุกข์จากการทะเลาะเบาะแว้งนะทะเลาะกับเจ้านายทะเลาะกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องนะเกิดความทุกข์ขึ้นอยู่ตลอดไหมไม่ตลอดมีดับคิดอดีตมาเดี๋ยวก็ดับปรุงอนาคตไปเดี๋ยวก็ดับนะดังนั้นมันเกิดดับตลอดเนาะนี่แหละเนี่ยเกิดดับดูแค่นี้แหละในใจเราแค่นี้แหละชีวิตปกติเราก็ทำได้นะรู้เรื่องนี้ขึ้นมาในใจนะนั่งอยู่นี้บางทีใจก็ไปที่อื่นไปคิดไปย้อนไป30 ปีไปเผลอๆไปชาติที่แล้วเนี่ยนะแต่ไม่รู้นะใจมันก็ไปเรื่อยไปของมันนะเปลี่ยนแปลงไปนี่คือจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณ4วิญญาณเนี่ยธรรมชาติมันก็จะเกิดดับทีนี้ถ้าเรายังไม่เห็นวิญญาณเราก็เห็นแค่อารมณ์นี่แหละเห็นเท่าที่เห็นยังไม่ต้องรีบรู้สมมุติไม่รู้จักวิญญาณเป็นยังไงจิตเป็นยังไงยังไม่ต้องรู้ก็ได้รู้คิดว่าอารมณ์เป็นจิตไปก่อนก็ได้เสร็จแล้วเราก็ดูอารมณ์เกิดดับไปเรื่อยพอดูอารมณ์เกิดดับไปนานๆเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์ที่เกิดดับเนี่ยก็ไม่ใช่ของเราเนอะมันก็เข้าหลักเกณฑ์กับกิ่งไม้อะมันเสมอกันที่ตรงนี้ไงกิ่งไม้เกิดดับรูปเกิดดับอารมณ์เกิดดับเฮ้ยหลักการเดียวกันเว้ยนะพอหลักการเดียวกันก็แสดงว่ามันไม่ใช่ของเราถ้ากิ่งไม้ไม่ใช่ของเรารูปก็ไม่ใช่ของเรานามธรรมก็ไม่ใช่ของเราทีนี้ก็มาดูว่าเวลามันคิดขึ้นมาเนี่ยแรกๆเราดูจิตเราก็นึกว่าความคิดมันโผล่ขึ้นมาเองได้นะเราก็ทำไมมันไวจังเนาะมันโผล่มาได้ยังไงแต่เวลาไม่คิดเนี่ยเราไปรู้อยู่กับอะไรพอเราดูการเกิดดับไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะสังเกตว่าตอนที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ยจิตมันอยู่กับกายบ้างหรืออุเบกขานิ่งๆเฉยๆบ้างนั่นคือเราจะเริ่มรู้ว่ามันมีอีกธรรมชาติหนึ่งที่วนเข้าไปรับรู้สิ่งเหล่านี้ถ้าจะเห็นชัดๆคือตอนอยู่กับกายขณะอยู่กับลมหายใจกายไม่รู้เรื่องอะไรลมธาตุลมพัดไปมาเนี่ยสูดเข้าไปไหลออกมาลมไม่มีความรู้ไม่มีความรู้สึกไม่ใช่ชีวิตจิตใจอะไรแต่ทำไมเรารู้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออกใครเป็นคนรู้จะเริ่มรู้จักจิตแล้วจิตมโนวิญญาณกายนี่มันมีจิตมารับรู้นะแล้วไอ้จิตเนี่ยที่รู้เนี่ยมันจางคลายและดับแล้วมันก็ไปรับรู้สัญญารับรู้สังขารดังนั้นนามธรรมที่มันเกิดดับแล้วมันไม่ใช่ของเราใครเป็นคนรู้จิตเป็นคนเข้าไปรู้เริ่มรู้จักจิตขึ้นมาอีกเพิ่มอีกแล้วนะจากนั้นก็จะคิดว่าจิตเป็นของเราจิตเป็นเรารูปไม่ใช่ละนะพอมามองดูจิตยังเจออารมณ์อีกเต็มเลยอารมณ์เห็นเกิดดับอารมณ์ไม่ใช่ของเราแต่จิตเป็นของเราพระเจ้าก็บอกว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าใจเย็นๆดูไปก่อนดูต่อไปก็ดูจิตอีกทีนี้ก็ดูจิตจริงๆเลยตัวจิตมโนวิญญาณทีแรกดูจิตเจออารมณ์นามธรรมถึงบอกยังไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรดูไปก่อนพอดูไปเห็นเกิดดับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราแล้ว
และมีสิ่งหนึ่งที่เข้ามารู้มันเริ่มรู้จักจิตคิดว่าจิตเป็นของเราอีกต่อมาดูจิตล้วนๆพอดูจิตล้วนๆเนี่ยจิตล้วนๆมันเกิดเองไม่ได้ไงมันลอยๆเค้งเก้งอยู่ไม่ได้มันจะต้องอิงอาศัยสี่ธาตุนี้ดังนั้นก็ต้องกลับมารู้ลมเหมือนเดิมกลับมารู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกไปเรื่อยๆปรากฏว่าตอนลมยังมีอยู่กายยังไม่ตายแต่ความรู้ในลมหายไปอ้าวอะไรหายไปลมหายใจก็ยังไหลเข้าไหลออกอยู่ตามปกติแต่มันไม่ได้มีความรู้แต่ความรู้ที่เคยรู้ลมมันหายไปแล้วไปคิดขณะที่คิดเนี่ยยมรู้ลมไหมไม่รู้ขณะที่รู้ลมเสี้ยววินาทีนั้นไม่ได้คิดความคิดเพิ่งดับมาเอากลับมารู้เพราะดึงกลับมาลมไงพอดึงกลับมาลมความคิดต้องดับใช่ไหมพอหลุดไปคิดลมหายไปนี่ไงเฮ้ยมันมีตัวอะไรมันวิ่งไปวิ่งมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะไอ้พวกนี้ก็ยังอยู่นิ่งๆเนี่ยไอ้รูปก็ยังอยู่นิ่งๆไอ้สัญญาก็อยู่ของมันไอ้นี่ก็อยู่ของมันแต่มีอะไรที่มันเข้าไปรับรู้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราก็จะเริ่มฉลาดขึ้นแล้วเริ่มรู้นี่คือการมาเรียนรู้กระบวนการทำงานของธรรมชาติดังนั้นการนั่งรู้ลมเนี่ยหรือการสร้างอารมณ์อันเดียวให้จิตอยู่กับกายอย่างเดียวนะเพื่อรู้กระบวนการทำงานของธรรมชาติตรงนี้นะว่าอะไรมีอะไรเกิดอะไรเกิดและเนี่ยคือการมาเรียนรู้ปฏิจจสมุปบาโททำมันเป็นเหตุทำที่เกิดจากเหตุนะทีนี้พอเราดูจิตอย่างเดียวด้วยการที่กลับมารู้ลมหายใจพอรู้จักจิตแล้วจะดูจิตก็ต้องให้มันตั้งอาศัยในที่หนึ่งไม่งั้นกระบวนการมันเกิดไม่ครบเพราะกว่าจะเป็นจิตมันมามโนก่อนจากมโนต้องกระทบถึงเกิดวิญญาณจากวิญญาณถึงพัฒนาขึ้นมาเป็นจิตนะพอเกิดปุ๊บตรงนี้นะเราก็เริ่มรู้แล้วว่าจิตเป็นอย่างนี้กายเป็นอย่างนี้แล้วพอเราดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆกายยังไม่ตายกายยังอยู่นิ่งๆแต่อะไรเปลี่ยนไปจิตเปลี่ยนแสดงว่าจิตเปลี่ยนแปลงได้พอเปลี่ยนแปลงได้ปุ๊บเข้าหลักเกณฑ์นี้ไหมอนิจจังแปรเปลี่ยนแสดงว่าจิตต้องมีการดับเพราะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นต้องเป็นทุกข์ถ้าจิตมีการดับได้จิตก็ต้องเป็นอนัตตาใช่ไหมวิญญาณเป็นอนัตตามโนเป็นอนัตตาดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาก็ต้องไม่ใช่ของเราก็กลายเป็นจิตก็ไม่ใช่ของเราอีกทีนี้ก็ต้องมาถามอีกแล้วอะไรเป็นเราไอ้ที่เคยบอกว่าเอตังมะมะนั่นของเราเอโสมาสมินั่นเป็นเราความเชื่อตรงนี้ความที่เคยยึดถือมาเริ่มถูกสั่นคลอนแล้วเริ่มถูกธรรมะเขย่าแล้วนะว่าใช่หรือเปล่าก็เริ่มมาดูแล้วที่พระเจ้าบอกตาไม่ใช่ของเธอนะหูไม่ใช่ของเธอจมูกไม่ใช่ของเธอลิ้นไม่ใช่ของเธอกายไม่ใช่ของเธอใจไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียเริ่มเข้าใจมันเป็นอย่างนี้นะการละเสียได้นั้นจะเป็นไปเพื่อความประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนานดังนั้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าถ้าเราเห็นสิ่งใดเป็นอนัตตาเนี่ยเราจะต้องมีปัญญาต่อขึ้นมาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราต้องมีปัญญาว่าผู้ที่เห็นสิ่งที่เป็นอนัตตาผู้นั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นอนัตตานะเป็นคนละอย่างกันคนละตัวกันพระองค์เลยเปรียบเหมือนกุมารกุมารีกำลังเล่นเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆคืออะไรขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนเรือนน้อยๆกุมารกุมารีก็เลยเหมือนผู้ที่กำลังมองสิ่งที่เป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลานะขันธ์ห้ารวมเรียกว่าสังขตาธาตุหรือสังขตธาตุคือธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้
กุมารกุมารีเมื่อมีความพอใจในขันธ์ห้าจึงถูกเรียกว่าผู้ยึดติดเพราะกุมารไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่กุมารกุมารีแต่เขาสำคัญว่ารูปเป็นเขาเวทนาเป็นเขาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเขาตัวเขาของเขาเขาก็กำลังเข้าใจผิดกุมารกุมารีก็เลยถูกเรียกว่าผู้ยึดติดคุณกำลังยึดติดขันธ์ห้าขันธ์ห้ากับกุมารกุมารีไม่ใช่ตัวเดียวกันแต่ติดกันได้เพราะอะไรเพราะความพอใจความพอใจจึงถูกเรียกว่าเครื่องร้อยลัดสองอันเนี้ยให้ติดกันทั้งที่มันเป็นคนละธรรมชาติกันธรรมชาติฝั่งหนึ่งแก่เจ็บตายเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายธรรมชาติฝั่งหนึ่งไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายก็แสดงว่าพวกเรามีธรรมชาติที่ไม่ตายกันทุกคนแต่มายึดธรรมชาติที่ตายก็เลยบอกว่าการได้นิพพานไม่ใช่ได้อะไรมาไงไม่ใช่ได้อะไรมาเหมือนได้เงินมาได้อะไรมาไม่เป็นการกลับไปสู่สภาพเดิมของตัวเองทุกคนมีสภาพเดิมของตัวเองเป็นธรรมชาติที่ไม่ตายกลับคืนสู่สภาพนั้นแค่นั้นเองนะโดยทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่เราพระเจ้าเลยชี้อะไรไม่ใช่เธอมั่งรูปไม่ใช่ของเธอเธอจงรับมันเสียเวทนาไม่ใช่ของเธอเธอจงรับมันเสียทีนี้พอกลับมาดูพระสูตรโอ้โหพระเจ้าพูดตรงหมดเลยตรงใช่ไหมสัญญาไม่ใช่ของเธอสังขารไม่ใช่ของเธอวิญญาณไม่ใช่ของเธอเธอจงรับมันเสียนะพระเจ้าพูดวิญญาณตัวเดียวมโนก็มาด้วยจิตก็มาด้วยเพราะว่ากว่าจะเป็นวิญญาณได้ต้องมีมโนมาก่อนนะแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นวิญญาณแล้วพัฒนาไปเป็นจิตจิตก็มาจากวิญญาณวิญญาณมาจากมโนตัวเดียวกันนะเหมือนแสงกระทบฉากสิ่งนี้พระองค์เรียกว่าอัตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตนอุปทานนี่มีสี่กามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทานสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยเขาจะสอนเหมือนพระเจ้าสามอย่างจะมีเขาสอนดีก็มีนะเนี่ยสอนดีเลยสอนดีสามอย่างเนี่ยหลีกออกจากกามนะหลีกออกจากความยึดมั่นในทิฏฐิหลีกออกจากความยึดมั่นในศีลพรตแต่จะไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกสอนอัตวาทุปาทานการถอนอุปทานในความเป็นตัวตนเพราะปุถุชนที่ไม่เคยสดับหรือไม่ใช่ผู้ที่ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันเร็วมากถ้าไม่มีผู้เจ้ามาชี้แนะบอกว่าจิตเกิดดับนะแปลเปลี่ยนนะสิ่งใดเปลี่ยนสิ่งนั้นดับสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตาเราจะไม่มีทางรู้เลยดังนั้นสิ่งนี้จะต้องได้สดับมาก่อนและเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่มหาศาลเป็นอริยทรัพย์การได้มายมได้อะไรลาภาการได้ลาภลาภาแปลว่าการได้ชื่อเสียงได้ยศได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถนะได้ทุกอย่างแต่ได้อริยทรัพย์ไหมได้อริยสัจสี่ไหมการได้ความรู้เนี่ยองค์ความรู้อริยสัจสี่เนี่ยมันก็คือการได้นะลาภาการได้ลาภพระเจ้าบอกมันคืออริยทรัพย์ไงได้ลาภอันเป็นอริยะนะแต่คนมองไม่ออกนะว่ามันคือลาภนะมองแต่วัตถุใช่ไหมแต่ถ้าไม่รู้ก็เวียนเกิดเวียนตายไปเรื่อยๆนะแล้วการเวียนเกิดเวียนตายพระเจ้าก็จะบอกว่าถ้าคุณยังเวียนเกิดเวียนตายนะคุณยังไม่ได้เป็นอริยะนะคุณจะเวียนเกิดเวียนตายในลักษณะไหนในลักษณะข้างล่างมากกว่าข้างบนคติ5นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาคุณจะมาเป็นมนุษย์เทวดาได้เนี่ยคุณต้องมีคุณธรรมอะไรให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยต้องศีลด้วยนะเอานิดหน่อยให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยได้มาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ชั่วๆนะ
ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณต้องเบิ้ลคู่2 อันนะแค่พอประมาณจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ให้ทานมีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพให้ทานเป็นอติเรกรักษาศีลเป็นอติเรกมากขึ้นไปอีกถึงจะมาเป็นราชาของเทวดาชั้นกามภพนี่คือคุณธรรมที่จะทำให้อยู่ใน2 คตินี้หรือคุณทำกุศลกรรมบท10นะก็ไม่ง่ายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ง่ายเลย10 ข้อใช่ไหมถึงจะรักษาอัตภาพความเป็นมนุษย์กับเทวดาไว้ได้แต่ถ้าไม่มีรับไปเลย3 ข้างล่างเนี่ย3 ข้างล่างเลยมีคนไปเยอะไงมีสัตตานังไปเยอะพระเจ้าจึงบอกว่าดินมหาปฐพีปริมาณของสัตว์เท่าดินมหาปฐพีไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่สงสัยใช่ไหมง่ายๆไปดูใน Facebook ในTwitter อะไรต่ออะไรเนี่ยสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยสื่ออกุศลหรือกุศลมากกว่ากันนะอกุศลมากกว่านะเขาทำการสำรวจมาแล้วสื่ออกุศลเยอะมากเลยสื่อกุศลน้อยนะดังนั้นคนจึงไปทุกขติเยอะโยมคิดว่าคนจะคุมวาจาโกหกง่ายไหมไม่ง่ายจะคุมไม่ให้พูดยุยงให้คนแตกกันง่ายไหมก็ไม่ง่ายจะคุมการพูดคำหยาบง่ายไหมไม่ง่ายนะพูดเพ้อเจ้อก็ไม่ง่ายยังไม่ต้องกินเหล้าหรอกนะถ้ากินเหล้ายิ่งเพ้อเจ้อใหญ่เลยนะขนาดไม่กินยังเพ้อเจ้อเลยใช่ไหมแล้ววิบากของพวกนี้มีหมดนะวิบากของโกหกแรงสุดนะจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำที่ไม่จริงวิบากของ คนยุยงให้คนแตกกันก็คือจะแตกร้าวจากมิตรนี่อย่างเบานะวิบากอย่างเบานะวิบากของคนที่กล่าวคำหยาบเรื่อยๆจะได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินน่ะไม่น่าฟังอยู่เนืองๆนะคนบางคนเนี่ยไปปลูกบ้านสร้างบ้านก็ไปติดกับงานก่อสร้างโรงงานอะไรโอ้จิปาถะย้ายบ้านหนี 3-4 รอบเคยมีคนเล่าให้ฟังก็เจออีกย้ายเจออีกนะจนไม่รู้จะย้ายยังไงแล้ววิบากตามไปเรื่อยนะพูดเพ้อเจ้ออีกนะไม่มีใครเชื่อถือคำพูดนี่วิบากอย่างเบาส่วนวิบากอย่างหนักทำเป็นประจำสม่ำเสมอปกตินรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเอาไปเลยดังนั้นการท่องเที่ยวในสังสารวัฏของปุถุชนทั่วไปเนี่ยในคติ5เนี่ยทางไปมีอยู่5ทางส่วนใหญ่คือจะอยู่3คติข้างล่างส่วนน้อยจะอยู่2ข้างบนนานแล้วนานกว่าจะได้ทีหนึ่งนานขนาดไหน2ข้างบนเนี่ยได้นะแต่ไม่ใช่ว่าได้บ่อยๆนะได้แบบนานทีนานขนาดไหนก็ทรงอุปมาโลกทั้งใบมีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดบุรุษหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นลมก็พัดไม้ไผ่เนี่ยลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ลมใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่อย่างนี้ในน้ำมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งนะน้ำท่วมทั้งผืนโลกและเต่าก็ตาบอดอีกแล้วก็100 ปีค่อยโผล่มาหายใจทีหนึ่งพระเจ้าก็ถามเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม้ไผ่ที่ทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลกโอ้โหคิดก็จินตนาการไม่ออกแล้วว่ามันจะเจอกันยังไงนะสาวกก็บอกโอ้โหเป็นไปได้ยากมากเลยแต่ก็คงจะนานๆทีละนั่นนานขนาดนั้นน่ะเต่ามันได้เจอแอกไม้ไผ่เมื่อไหร่นะเราจะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนี่คือมาตรฐานทั่วไปที่พระเจ้ามีพุทธจักขุแล้วเห็นก็เลยบอกมันไม่ใช่ง่ายไงที่เราจะได้มาเป็นมนุษย์นั่งเก้าอี้สบายๆฟังธรรมอย่างเงี้ยนะมีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับมีอาหารให้กินมีเสื้อผ้าให้ใส่
นะมันสบายแล้วมันดีแล้วนะถือว่าโอ้สร้างบุญกันมาเยอะแล้วเนี่ยนะดังนั้นก็อย่าปล่อยให้ชีวิตเวลาในชีวิตมันสูญค่าไปไงเวลาที่เหลือเนี่ยเหลือคนละ10 ปี20 ปีบ้าง2 ปี3 ปีนะหรือจะเย็นนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครจะอยู่อีกแค่ไหนไงเราก็ทำความเพียรไปสิใช่ไหมอย่าไปปล่อยให้เรื่องทั้งโลกมันมาครอบงำเรานะเสื่อมลาภก็เสียใจเสื่อมยศก็เสียใจโอ้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนะตำแหน่งไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งเครียดอีกนะก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร ต้องกังวลว่าตอนเราจะตายเราจะวางใจยังไงน้อนะเพราะทุกคนกำลังเดินเข้าสู่หลักประหารอายุมันน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตเหลือน้อยเหลือนิดนึงแล้วเวลาเราอายุผ่านมาเยอะๆลองมองย้อนไปข้างหลังสิมันเร็วนะมันเร็วมากเลยอ่ะแป๊บหนึ่งอาตมายังนึกว่าเพิ่งบวชมานะเนี่ยมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยจะ30 ปีแล้วโอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะนี่มันเร็วมากชีวิตแล้วเหมือนหยดน้ำอ่ะยังพระเจ้าบอกถูกเลยหยดน้ำขนาดพวกอะไรอ่ะมนุษย์อายุ60,000 ปีอ่ะพระเจ้าเล่าให้ฟังเขาบอกชีวิตนี้น้อยนักโอ้โหคุณ60,000 ปีนะคุณจะบอกชีวิตนี้สั้นนักน้อยนักไอ้เรา100 ปีเนี่ยโอ้ตายนะน้อยมากดังนั้นเราก็อย่าไปเพลินกับเรื่องทั้งโลกจนลืมเรื่องสำคัญของชีวิตคือแก่เจ็บตายไงก็เลยต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้ปฏิจจสมุปบาโทเนี่ยนะปฏิจจสมุปบาทังปาโทปาทันเยวะนะหรือเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะเราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาโทเพราะพระเจ้าบอกว่าอายังบุจติภิกขเวปฏิจจสมุปบาโทนะภิกขุทั้งหลายนี้ให้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาโทก็เลยเอาหยิบคำนี้ขึ้นมานะสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด อนุโมทนาส